โอ้โหสวัสดีครับดัสตี้อยู่ลุงครับผมวันนี้มาเอาใจสายออดิโอกันบ้างครับหลังจากที่ได้รับการบอกเล่ามาเยอะแล้วนะครับเนี่ยว่าตัว DaVinci Resolve 15เนี่ยมี Sound Library ใหม่เข้ามาครับผมมันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับก็ผมเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาใช่ไหมครับไปที่หน้า Fairlight ทีเนี้ยมันจะมี Media Pool Effect Library เนาะเหมือนที่เราเห็นปกติธรรมดา Edit Index Sound Library ครับผมห้องสมุด Sound มันเป็นยังไงนะห้องสมุด Sound ใช่ไหมครับ Sound Library เมื่อผมกดขึ้นมานะครับมันจะยังไม่มีอะไรครับแต่เนี่ยคือตัวที่เราไว้ใช้หา Sound ที่เรามีอยู่ครับซึ่งไม่ต้องมานั่งกดเป็นโฟลเดอร์เป็นฮาร์ดดิสก์อีกแล้วขอบคุณพระเจ้าผมจะไปที่ Add Library เนาะทีเนี้ย Sound ของผมเนี่ย Sound Effect มันจะอยู่ที่ฮาร์ดดิสก์ตัวนอกนี่อยู่ตรงนี้ Sound Effect ผม Selection Folder ใช่ไหมครับเขาจะถามว่า Would you like to rescan the pad and add new file to the sound library เอาเลยโอ้โหตอนนี้ผมมีซาวทั้งหมด 7,383 คลิปนะครับแค่โฟลเดอร์นั้นโฟลเดอร์เดียวโอ้ยโหลดกันบานครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเบรกก่อนในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาดูว่ามันเป็นยังไงต่อนะครับเนี่ยทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรเลยครับตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเมื่อเราใช้เซิร์ชนะครับสมมติผมต้องการหาเสียงลมใช่ไหมผมเซิร์ชคำว่าวินโอ้โหเข้ามาขึ้นมาตั้ง99อันเนี่ยครับแถมบอกผมด้วยว่ากี่นาทีกี่วินาทีเวฟฟอร์มรูปร่างเป็นยังไงเราสามารถให้ดาวได้ด้วยนะครับผมเป็นชาแนลโมโนหรือสเตอริโอนี่1หรือ2นี่สมมติผมลองกดอันนี้ strong win ใช่ไหมโอ้บ้านจะถล่มแล้วเนี่ยนั่นแหละครับผมก็คือวิธีการใช้ Sound Library ครับดีกว่าที่เรามานั่งแอดเป็นบินแล้วก็เอา Sound Library ของเรามาใส่ในบินถูกไหมครับเราเท่ากับว่าเราสามารถเซิร์ชมันได้เลยว่าเราต้องการ Sound อะไรบ้างนั่นแหละครับคือประโยชน์ของ Sound Library จาก DaVinci Resolve 15 ครับผมก็ถ้าใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือว่าไปถามที่เพจ Dusty Room ใน Facebook ได้เลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะอัปโหลดคลิปใน YouTube ให้อย่างน้อย2คลิปทุกวันอาทิตย์ครับผมถ้ารักผมชอบผมฝาก Subscribe กับแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันเทปหน้าครับสวัสดีครับ